คลิปนี้ปีวอกนะครับหรือปีลิงนั่นเองนะครับมาดูลักษณะการวาดของครูโย่นะครับดูกันไปด้วยและก็ตำราเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกนั่นแหละครับไม่ใช่หมอดูนะครับชาวลิงเป็นผู้ที่ฉลาดหลักแหลมว่องไวคิดเรียนรู้อะไรได้เร็วช่างคิดช่างจดจำมีสมาธิสั้นมีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวยังมีความกระตือรือร้นและมีความยืดหยุ่นอารมณ์ขันและสร้างสรรค์หาเรื่องมาคุยไม่รู้จบไม่ชอบขัดแย้งกับผู้อื่นเก็บความในใจเก่งแต่ออกจะค่อนข้างใจร้อนชอบต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเป็นยังไงบ้างครับชาวลิงตรงกันไหมเอ่ยนะครับสำหรับคนเกิดปีวอกนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้ๆปีสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณมากๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ